สวัสดีค่ะ หนูจิบหน่อยพนมไพรนะคะวันนี้หนูจะมารีวิวเสียงพินรุ่นจิบหน่อยนะคะสาวใช้ที่หาเฟสค่ะ อันนี้จะเป็นไม้บักหมีนะคะข้อเป็นไม้ซักข้องค่ะซิ่งกระบอกเป็นไม้แต่ดำนะคะเฟสโค้งค่ะอืมหัวหน้าเป็นไม้โมกกันจ้าอันนี้จะเล่นได้หนึ่งโทนเสียงนะคะ มีวอลลุ่มโทนกับวอลลุ่มเสียงนะคะเสียงดีราคาน่ารักนะคะพินตัวนี้กับราคาอยู่ที่ 2,890 บาทนะคะพี่หลุนจิบหน่อยค่ะสวยๆเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะมาฟังเสียงพินรุ่นนี้กันเลยค่ะไปกันเลย